We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.สวัสดีครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ตอนแรกผมกะว่าจะไปรีวิวแฮนด์ที่บ้านครับเพราะว่าเหนื่อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถมันกำลังติดหนักเลยครับเพราะว่ามีรถชนอยู่ข้างหน้าก็เลยมารีวิวแฮนด์กันช่วงว่างๆตอนนี้แล้วนะครับแฮนด์แรกครับผมอยู่ที่ middle position ครับมี Ace Queen Diamond ผมเบ็ดไปที่20ครับผมทุกคนโฟกลับไปถึง Big Blind ครับ Big Blind คอมา Big Blind เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เล่นไม่เก่งที่สุดบนโต๊ะครับดูเป็นแบบว่าคนรวยแล้วก็เล่นเพื่อความสนุกเฉยๆอย่างเงี้ยครับฟลัปมาเป็น Queen 6-7 Diamond 2 อันครับก็ถือว่าเป็นฟลัปที่ดีมากๆสำหรับเราครับเขาลีดออกมาครับเบ็ดออกมา20ผมเรสกลับไปที่55เพราะว่ากลัวว่าเขาจะโฟทิ้งไปนะครับเขาก็คอมาครับเทิร์นมาเป็นควีนครับก็ยิ่งดีเข้าไปอีกครับเขาเช็คมาผมเบ็ด90ครับผมเขาคอมาอีกริเวอร์มาเป็น9หัวใจครับเขาเช็คผมเบ็ด200ครับเขาใช้เวลาไม่นานก็คอมาครับผมแล้วเขาก็ถามผมว่ามีควีนหรือเปล่าผมก็โชว์ไพ่ผมไปก็ชนะมาครับพอร์ตนี้มาดูแฮนด์ต่อไปครับcut off bet ออกมา15ครับผมอยู่ที่ button ครับผม3 bet ไปที่50ครับด้วยคู่8 small buy call มาครับแล้วก็ cut off call มาด้วยเป็น3คนไปที่ flop ครับ flop มา jack 94 rainbow ครับเช็คครับผม turn มาเป็น4ครับ small buy check cut off เนี่ย bet ออกมา55ครับ cut off เนี่ยเป็นคนเอเชียเล่นค่อนข้างจะไทยครับแล้วก็ดูเขาจะเล่นสไตล์แบบว่ารอไพ่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเขาอาจจะมี straight draw หรือว่า flush draw ได้ครับเพราะว่าตรงเทิร์นมาเนี่ยมันเป็นbackdoor space ครับผมก็เลยตัดสินใจ call ไป small buy call มาด้วยครับ river มาเป็น8ครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับเราแพลนตอนแรกของผมเนี่ยถ้าเกิดว่า river มันมาเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่8นะครับแล้วเช็คเนี่ยผมก็จะเช็ค river ครับคราวนี้เพราะมันเป็น8มาก็เช็คมาถึงผมเบ็ดไป160แล้วก็ทุกคนโฟไปครับมาดูแฮนด์ต่อมาครับ early position เบ็ดออกมา20ครับ middle position แล้วก็ button call มาผมอยู่ที่ small buy ครับมี ace กับ8หัวใจ flop มาเป็น ace 4 5 2หัวใจครับผมเช็คครับ early position เบ็ดออกมา50ครับผมโฟกลับมาถึงผมตัดสินใจคอไปครับเทิร์นมาเป็น Queen Club ครับผมเช็คอีกครับเขาเบ็ดออกมา125ก็ผมคิดว่าผมไม่น่าจะโฟได้ตรงนี้นะครับก็ต้องดู River เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็น8หรือว่ามันจะเป็นหัวใจแค่นั้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมีเอสเหมือนกันแต่ว่าคิกเกอร์เขาน่าจะดีกว่าครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะแค่คอไปครับRiver มาเป็น5ครับเป็นแพร์วันบอร์ดแล้วตอนนี้คิกเกอร์ของผมก็เป็นควีนนะผมเช็คครับเขาเบ็ดออกมา125เอาจริงๆเลยตอนนี้ผมคิดว่าผมแพ้ครับผมไม่คิดว่าผมมีเบสแฮนด์แล้วก็ผมว่าการที่จะบลัฟไปตรงนี้เนี่ยมันไม่น่าจะ make sense ครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะโฟไปครับคือผมคิดว่าเขาเลสจาก early position เนี่ยเขาน่าจะมี Ace Queen หรือ Ace King ขึ้นไปอยู่แล้วครับแล้วก็ค
คนนี้เนี่ยเป็นคนที่เล่นเป็นอาชีพนะครับเป็นโปรผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าผมมีเอสครับแล้วก็น่าจะรู้เลยว่าผมเนี่ยมีแฮนด์อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะโฟไปครับ ตอนนี้รถไม่ค่อยติดแล้วครับก็เดี๋ยวไปรีวิวต่อกันที่บ้านแล้วกันนะครับผมต้องขับรถก่อนแล้วครับโอเคครับมาต่อกันต่อครับแฮนด์นี้ครับผมอยู่ที่อันเดอร์เดอร์การครับผมมีเอส9หัวใจครับผมเบ็ดไปที่20อันเดอร์เดอร์การแล้วก็บิ๊กบลายคอมาครับฟลัปมาเป็น2 4 10เรนโบว์ครับผมเช็คครับเทิร์นมาเป็น3ครับผมบิ๊กบลายเช็คผมตัดสินใจเบ็ดไปที่40ครับเพราะผมคิดว่าผมน่าจะมีเบสแฮนด์ตรงนี้ครับผมบัตเทิลคอมาครับพอเขาคอครับผมก็คิดว่าแฮนด์ที่เขาน่าจะคอได้ก็น่าจะเป็นพวก5กับอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าบนนั้นเนี่ยมันไม่มีดรอไม่มีอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าเขามีแฮนด์ดีๆเนี่ยเขาน่าจะเรสกลับมาหรือว่าน่าจะเบ็ดฟลับครับผมริเวอร์มาเป็น10ครับผมเช็คเขา snap เบ็ดออกมาเลยครับเบ็ดออกมาด้วยความเร็วมากเบ็ดออกมา50ผมก็คิดแป๊บหนึ่งครับก็คิดว่าตัวเองน่าจะมี best hand ครับก็เลยตัดสินใจที่จะคอไปครับเขาโชว์คิงกับ5หัวใจมาครับก็คือมีคิงไฮผมก็ชนะมาด้วยเอสไฮแฮนด์ต่อไปครับ early position เบ็ดออกมา20ครับ middle position คอผมอยู่ที่ไฮแจ็คครับผมคอไปด้วย9กับ6ครับ small blind คอมาด้วยครับเป็น4คนไปที่ฟลัปมาเป็น4-5-3 rainbow ครับมีคลับใบหนึ่งsmall blind เบ็ดออกมา25ครับ early position call แล้วก็ middle position fold ไปครับผมตัดสินใจแค่ call ไปเฉยๆตรงนี้ turn มาเป็น4ครับตอนนี้ผมมี straight draw แล้วก็มี flush draw ด้วยครับเช็คครับ river มาเป็น queen ครับผมมี flush ตรง river small blind เบ็ดออกมา20ครับ small blind นี่เป็นคนที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่แฮนด์แรกนะครับไม่รู้เขาเบ็ดออกมาทำไม20 early position ครับ raise ออกมา90ครับโดยปกติเนี่ยสถานการณ์นี้เนี่ยผมอาจจะ raise ครับแต่ว่าด้วยความที่ early position เนี่ยเล่นค่อนข้างระวังแล้วก็ไทยครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะแค่คอไปเฉยๆครับแล้วก็ small blind 4ไปเขาโชว์คู่ queen มาก็คือเขามี full house ตรง river ครับผมหลังจากแฮนด์นี้ครับผมก็เล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจกลับบ้านเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องย้ายไปอีกโต๊ะหนึ่งคือมันเป็น must move table นะครับคือโต๊ะเนี่ยที่ผมเล่นโต๊ะแรกเนี่ยเล่นไปก่อนสักพักหนึ่งสุดท้ายเขาจะเรียกชื่อเราแล้วก็เราย้ายไปอยู่ที่เมนเกมคือเกมหลักของเขาครับแต่ว่าเกมหลักเนี่ยแย่กว่าไอเกมที่ผมอยู่ตอนแรกก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เล่นต่อแล้วนะครับก็บวกครับบวกอยู่นิดหน่อยใครยังไม่ได้ subscribe channel ของผมก็อย่าลืมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ